ถ่านอัดแท่งครับวัสดุที่ต้องเตรียมก็จะเป็นถ่านไม้หรือถ่านกะลามะพร้าว30กิโลกรัมแป้งมัน3กิโลน้ำเปล่า3ลิตรวิธีทำก็ผสมวัสดุทุกอย่างเข้ากันขณะผสมให้เติมน้ำเรื่อยๆนะครับเมื่อผสมเข้ากันแล้วให้นำไปใส่ลงในเครื่องอัดแท่งอัดจนได้ถ่านแท่งยาวสามารถตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการนะครับแล้วนำไปตากแดดได้ประมาณ4 วันให้นำไปใช้ได้ครับหลังจากเผากะลามะพร้าวก็จะดำแบบนี้ครับดำเลยเป็นไม้ครับได้เป็นก้อนเสร็จก็นี่ครับมีเตามีเครื่องปั่นให้เป็นฝุ่นนะเป็นผงเป็นผงแล้วมาอัดก้อนเครื่องอัดก้อนก็ทำง่ายๆครับทำจาก PVC ก็ PVC หนาหน่อยนี่ฮะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็อัดเป็นก้อนโอ้ยเสร็จมาดีอ่ะนี่ตัวผงนี้เขาต้องผสมอะไรหรือเปล่าตัวนี้ต้องใส่แป้งมันครับผมเพราะว่าแป้งมันตัวนี้จะเป็นช่วยในเรื่องของตัวจับให้เขาเป็นก้อนครับใส่ผงนี้เหรอใส่ถ้าเป็นผงถ้าแบบอัดมือแบบนี้เราต้องต้มแล้วก็เคี่ยวให้เขาจนใสครับพอเราใส่ปุ๊บแล้วก็ผงฐานเนี่ยผสมแล้วก็ต้มคลุกเขาให้เขาเป็นก็มาอัดอ๋อเหมือนถ้าเรามีเครื่องเหมือนทำแป้งเปียกใช่แล้วก็มาเข้าในนี้แต่ถ้าเรามีเครื่องเนาะถ้าเรามีเครื่องก็คือเราเอาผงถ่านตัวนี้ครับ1 กิโลผสมกับแป้งมันสับปะหลังประมาณ80 กรัมใช่น้ำก็ปรับความชื้นให้ได้ประมาณ70-80%หรือว่าประมาณ70%หรือว่าตามที่เครื่องเขาหมดออกมาได้เพราะว่าเครื่องของเราอ่ะมันเขาเรียกว่ากำลังของแต่ละเครื่องเขาต่างกันมอเตอร์ก็ต่างกันถูกไหมแรงมอเตอร์ก็ต่างกันมีมอเตอร์แรง2 แรง3 แรงเนี่ยมันต่างกันครับใช่ถ้าตัวนี้พอใส่ก็ใช้แรงอัดปกติใช่ไหมอันนี้ใช้แรงเราเป็นเครื่องบดตัวนี้ใช้แรงคนในการอัดครับใช้แรงคนก็อัดธรรมดาไม่ใช่เครื่องอะไรก็ผลผลิตก็เป็นตัวนั้นเลยเป็นอัดมือแบบนี้ครับพออัดเป็นเสร็จมันก็จะออกมาอัดด้วยมือครับใช่ครับก็จะมาตากครับผมตัวนี้เป็นอัดเครื่องครับเครื่องอัดแท่งทำมือครับ DIY